เปิดตัวแล้วครับกับ Red Magic 11 Series มือถือเกมมิ่งรุ่นใหม่ล่าสุดที่พยายามทำลายกฎเหล็กที่ว่ามือถือเกมมิ่งที่มีพัดลมในตัวเนี่ยจะไม่สามารถกันน้ำได้แต่ก่อนจะไปดูสเปคกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องชื่อรุ่นก่อนเพราะว่ามันก็แอบสร้างความสับสนเล็กน้อยนะครับคือ Red Magic Series นะครับในจีนเนี่ยเขาจะมี2รุ่นด้วยกันคือ Red Magic 11 Pro Plus แล้วก็ Red Magic 11 Pro แต่ในตลาด Global เขาจะมีเฉพาะรุ่น Red Magic 11 Pro เท่านั้นประเด็นก็คือตัว Pro ใน Global เนี่ยมันคล้ายกับรุ่น Pro Plus ในจีนมากกว่านะยังไงก็ตามเนี่ยคือทั้ง3รุ่นจริงๆแล้วสเปคพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองดังนั้นเดี๋ยวในคลิปเนี่ยผมจะเล่าสเปคตัว Red Magic 11 Pro ตัว Global เป็นหลักนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเสริมว่าของจีนเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็ไปดูกันเลยเริ่มกันที่งานดีไซน์ก่อนเลยนะครับผม Red Magic 11 Pro เนี่ยมีจุดเด่นที่หลายคนต้องชอบแน่นอนก็คือฝาหลังแบบแบนสนิทนะครับผมไม่มีกล้องนูนใดๆทั้งสิ้นนะครับเวลาวางบนพื้นโต๊ะนะครับจะเรียบเนียนไม่มีกระโดกกระเดกเด้งไปเด้งมาอย่างแน่นอนตัวเครื่องมีความหนาอยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตรส่วนน้ำหนักอยู่ที่ 230 กรัมคือเท่ากับรุ่นที่แล้วเป๊ะๆนะครับผมอีกจุดเด่นที่เห็นแล้วจำได้ทันทีนะครับก็คือตัววงกลมน้ำยาระบายความร้อนสีน้ำเงินที่ด้านหลังนะครับผมแล้วเวลาเครื่องทำงานหนักๆนะครับเราก็จะเห็นน้ำยาตัวนี้นะครับหมุนไปหมุนมาก็คือเขาทำงานนั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็เท่มากๆนอกจากนั้นยังมีไฟตัว RGB ที่สามารถปรับแต่งได้ประดับอยู่ตามจุดต่างๆของเครื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริเวณโลโก้นะครับบริเวณพัดลมด้านหลังนะครับซึ่งรุ่นนี้ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวปุ่ม shoulder trigger เองก็มีนะครับผมตัวไฟเนี่ยซึ่งปุ่ม shoulder trigger เนี่ยครับผมมี touch sampling rate สูงถึง 520 Hz เลยส่วนที่ขอบเครื่องนะครับจะมีตัวปุ่มสไลด์สีแดงนะครับหรือเจ้าตัว Magic Key นั่นเองนะครับเอาไว้เปิดตัวเกม Space นะครับแต่เราสามารถตั้งค่าให้ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดกล้องเปิดไฟฉายหรือปรับเปลี่ยนโหมดเสียงอะไรแบบนี้นะครับที่สำคัญนะครับรุ่นนี้กันน้ำอยู่ที่ IPX8 ด้วยนะครับก็คือสามารถนำไปจุ่มน้ำลึก 1.5 เมตรได้เป็นเวลา 30 นาทีเลยนะครับผมหน้าจอของ Red Magic 11 Pro ครับใช้หน้าจอ BOE X10 AMOLED นะครับขนาดอยู่ที่ 6.85 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ 1.5K เป็นหน้าจอแบบ Full Screen นะครับก็คือไม่มีรอยบากรอยเจาะใดทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีตัวกล้องซ่อนใต้หน้าจอนั่นเองนะครับคือเวลาเล่นเกมเราจะมองเห็นหน้าจอแบบเต็ม 100% ไม่มีรูกล้องมาเกะกะแน่นอน Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz Touch Sampling Rate สูงสุดถึง 3,000 Hz เลยนะครับผมความสว่างสูงสุดทำได้อยู่ที่ 1,800 นิตรองรับการแสดงผลสี 10 บิตตัว Color Guard Boost 100% DCI P3 ครับผมพร้อมปกป้องหน้าจอด้วยกระจก Corning Gorilla Glass ซึ่งเขาไม่ได้ระบุมานะว่าเป็นรุ่นไหนตัวกล้องก็ไม่ได้เน้นมากนะครับมาพร้อมกับกล้องหลัง3ตัวครับผมกล้องหลักความละเอียด50 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 1.9 ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1/5.5 นิ้วมีการสั่น OIS ด้วยตัวที่2เป็นกล้องมุมกว้างอัลตราไวด์50 ล้านพิกเซล f 2.0 และตัวที่3เป็นตัวกล้องช่วยวัดความลึกนะครับผมก็เป็นกล้อง2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่16 ล้านพิกเซลแบบ Under Display Camera นะครับไม่มีรอยเจาะรอยบากใดๆนั่นเองนะครับแต่คุณภาพก็จะสู้แบบที่เจาะที่บากไม่ได้นะครับผมแต่ใช้ทั่วๆไปเซลฟี่บ้างวิดีโอคอลบ้างเนี่ยไม่ต้องห่วงครับใช้งานได้แน่นอนมาดูด้านประสิทธิภาพกันบ้างนะครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญของมือถือเกมมิ่งเลยรุ่นนี้ก็ใช้ชิปเซตตัว Snapdragon 8 Elite Gen 5 นะครับผมก็เป็นชิปเรือธงล่าสุดของ Qualcomm ผลิตด้วยกระบวนการ3นาโนเมตรแล้วก็ประกบคู่มากับเจ้าตัวชิป Redcore R4 นะครับผมตัวนี้ก็จะมาช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมปรับปรุงกราฟิกนะครับสามารถอัพสเกลเกมบางเกมเนี่ยให้มีความละเอียดได้ถึง 2K 144 Hz เลยแรมเป็น LPDDR5T นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเร็วกว่า LPDDR5X ทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณ 13% ส่วนหน่วยความจำเป็น UFS 4.1 Pro นะครับเรียกว่าจัดเต็มมากๆแต่จุดสำคัญของเขานะครับก็คือระบบระบายความร้อนที่ต้องบอกว่าตอนนี้ดีที่สุดในตลาดเลยครับผมระบบ Aqua Core Cooling System นะครับซึ่งเป็นระบบระบายความร้อนของมือถือที่ร่วมมือกันทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบลมนะครับเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับตัว Liquid Cooling นะครับหรือระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวนะครับก็เป็นมือถือรุ่นแรกของโลกที่ใช้ระบบนี้เลยครับผมเป็นน้ำยา Fluorinate Liquid นะครับระดับ C Server ใช้ทำงานได้ที่อุณหภูมิ-60 องศาถึง108 องศาเลยและไม่นำไฟฟ้านะครับดังนั้นปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะช็อตน้ำยาก็จะหมุนเวียนผ่านท่อขนาดจิ๋วที่ออกแบบเป็นพิเศษนะครับเวลาทำงานแล้วก็จะสามารถมองเห็นจากตัวด้านหลังเครื่องเลยตัวที่2ก็คือตัว Turbo Fan 4.0 นะหรือพัดลมระบายความร้อนนั่นเองอันนี้คุณเคยกันอยู่แล้วนะครับตัวนี้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 24,000 รอบต่อนาทีเลยซึ่งถือว่าเร็วมากๆแล้วก็กันน้ำได้อีกด้วยนะครับซึ่งทาง Red Magic เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีตัว Micron Level Sealing หรือว่าตัวซีลปิดผนึกระดับไมครอนทำให้สามารถกันน้ำได้ครับผมท
ถัดมาก็คือตัว 4D Cooler Vapor Chamber นะครับหรือว่าแผ่นระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ขนาดใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมมือถือนะครับช่วยกระจายความร้อนออกจากชิปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับความร้อนไม่สะสมอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ยังมีตัว Liquid Metal 3.0 หรือโลหะเหลวรุ่นที่3นะครับเป็นตัวกลางระหว่างตัวชิปกับระบบระบายความร้อนช่วยถ่ายเทความร้อนออกจากตัวชิปได้รวดเร็วทันใจครับผมซึ่งผลการทดสอบก็ออกมาดีมากๆนะครับผมเล่น Genshin Impact 2 ชั่วโมงเต็มๆนะครับRed Magic 11 Pro มีเฟรมเรทเฉลี่ยอยู่ที่ 60.9 fps นะครับผมแล้วก็การแกว่งของเฟรมเรทเนี่ยน้อยมากๆแค่ 0.5 fps เท่านั้นนะครับและการใช้แบตเตอรี่ก็ใช้เพียงแค่ 27% เท่านั้นเองนอกจากนั้นมอเตอร์สั่นก็เป็นแบบ X-Acid Linear Motor นะครับให้การสั่นแบบ4มิติเลยส่วนลำโพงเป็นแบบลำโพงคู่สเตอริโอนะครับที่สำคัญก็คือรุ่นนี้ยังมีช่องหูฟัง 3.5 ให้อยู่ครับด้านแบตเตอรี่นะครับผม Red Magic 11 Pro เนี่ยให้แบตเตอรี่มาใหญ่ถึง 7,500 มิลลิแอมป์เลยนะครับที่สำคัญก็คือแม้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะใหญ่กว่าเดิมนะครับแต่ว่าความหนาความหนักยังเท่าเดิมเป๊ะๆเลยนะครับผมก็ด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ที่สามารถเพิ่มความจุในขนาดเท่าเดิมได้นั่นเองนะครับผมด้านการชาร์จไฟนะครับรุ่นนี้รองรับการชาร์จแบบมีสายอยู่ที่80วัตต์นะอันนี้จะลดจากรุ่นที่แล้วนะรุ่นก่อนเขาจะรองรับถึง120วัตต์เลยแต่ว่ารุ่นนี้เพิ่มการชาร์จแบบไร้สายที่80วัตต์มาด้วยก็คือไม่ว่าจะชาร์จแบบมีสายหรือไร้สายเราได้ความเร็วเท่ากันเลยแล้วก็รองรับการบายพาสชาร์จหรือว่าชาร์จไฟตรงเข้าเครื่องสามารถชาร์จไปเล่นเกมไปโดยที่เครื่องไม่ร้อนได้ครับที่สำคัญคือการเชื่อมต่อตัว USB-C นะครับตัวนี้เป็น USB 3.2 Gen 2 เลยสามารถส่งไฟล์ได้อย่างรวดเร็วและสามารถต่อออกจอภายนอกได้ด้วยนะครับผมเราสามารถใช้จอภายนอกเนี่ยเป็นจอแสดงผลแล้วก็ใช้มือถือเป็นจอยเกมได้ด้วยและอย่างที่ผมบอกนะครับว่ารุ่น Global กับรุ่นจีนมันไม่เหมือนกันมันมีความปรับนิดปรับหน่อยที่บอกนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าตัวรุ่นจีนกันนะครับผมคือรุ่นจีนเนี่ยเขาจะมี2รุ่นคือ Red Magic 11 Pro Plus กับ Red Magic 11 Pro นะครับผมทั้ง2รุ่นมีจุดที่ต่างจากรุ่น Global แบบเหมือนกันทั้งคู่เลยก็คือหน้าจอครับผมของรุ่นจีนเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอที่ความสว่างสูงสุด 2,000 นิตทั้งคู่นะครับผมในขณะที่ของรุ่น Global เนี่ยอยู่ที่ 1,800 นิตนะครับจุดที่แตกต่างก็คือแบตเตอรี่และการชาร์จไฟตัว 11 Pro Plus รุ่นจีนนะครับผมแบตเตอรี่ 7,500 มิลลิแอมป์เท่ากับตัว Pro ของรุ่น Global นะแต่ว่าตัวชาร์จมีสายนะครับเขาจะสามารถชาร์จได้ถึง120วัตต์เลยก็คือจะเร็วกว่านั่นเองส่วนตัว Red Magic 11 Pro นะครับของรุ่นจีนเนี่ยแบตเตอรี่เขาจะมาถึง 8,000 มิลลิแอมป์เลยคือแบตเขาใหญ่มากส่วนการชาร์จมีสายเนี่ยจะอยู่ที่80วัตต์เท่ากับตัว Global แต่ว่าเขาจะไม่มีชาร์จไร้สายครับผมสรุปก็คือของจีนทั้ง2รุ่นหน้าจอสว่างกว่าตัว11 Pro Plus ชาร์จมีสายเร็วกว่าอยู่ที่120วัตต์ส่วน11 Pro ธรรมดาแบตใหญ่กว่าอยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมป์แต่ไม่มีชาร์จไร้สายขอสรุปสั้นๆกับ Red Magic 11 Pro เครื่อง Global นะครับผมโดดเด่นที่ประสิทธิภาพ Snapdragon 8 Elite Gen 5 แรงสุดๆเล่นเกมหนักๆได้อย่างลื่นไหลนะครับระบบระบายความร้อนดีที่สุดในตลาดด้วยระบบพัดลมบวกกับตัวน้ำยาระบายความร้อนทำงานพร้อมกันเล่นเกมนานๆได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอนแบตเตอรี่ใหญ่ 7,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว80วัตต์ทั้งมีสายแล้วก็ไร้สายหน้าจอ Full Screen ไร้รอยบาก 144 Hz ที่สำคัญกันน้ำ IPX8 ได้ด้วยนะครับมาดูราคากันบ้างนะครับผมอันนี้จะเป็นราคาตัวรุ่น Global ก่อนนะครับ Red Magic 11 Pro รุ่น Global อันนี้จะเป็นราคาจากมาเลเซียแปลเป็นเงินไทยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด3รุ่นด้วยกันนะครับผมรุ่น RAM 12 พื้นที่ 256 GB รุ่นนี้จะมีเฉพาะรุ่นที่เป็นฝาหลังทึบนะครับผมก็จะมองไม่เห็นตัววงแหวนน้ำยานั่นเองนะครับผมราคาอยู่ที่ 3,399 ริงกิตมาเลเซียนะครับตีเป็นเงินไทยประมาณ 26,500 บาทนะครับรุ่น RAM 16 พื้นที่ 512 ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นฝาหลังใสแล้วนะอยู่ที่ 3,999 ริงกิตมาเลเซียนะครับหรือประมาณ 31,000 บาทและตัว24 GB 1 เทราไบต์ฝาหลังใสเช่นเดียวกันนะครับผมอยู่ที่ 4,999 ริงกิตมาเลเซียหรือประมาณ 38,999 บาทนั่นเองส่วนเครื่องจีนนะครับผม Red Magic 11 Pro จะมีเฉพาะรุ่นฝาหลังทึบเท่านั้นนะครับรุ่น RAM 12 พื้นที่ 256 อยู่ที่ 4,999 หยวนหรือประมาณ 22,750 บาทแล้วก็รุ่น RAM 16 พื้นที่ 512 อยู่ที่ 5,699 หยวนนะครับหรือประมาณ 26,000 บาทส่วนตัว 11 Pro Plus นะครับผมมาถึง4ความจุด้วยกันเลยนะครับผมตัว RAM 12 พื้นที่ 256 มีเฉพาะฝาหลังทึบเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ 5,699 หยวนหรือประมาณ 26,000 บาทตัว RAM 16 พื้นที่ 512 อยู่ที่ 6,499 หยวนหรือประมาณ 29,750 บาทตัว RAM 16 พื้นที่ 1 เทราไบต์นะครับ 6,999 หยวนครับประมาณ 32,000 บาทและตัว RAM 24 พื้นที่ 1 เทราไบต์นะครับท็อปสุดๆของเขาอยู่ที่ 7,699 หยวนหรือประมาณ 35,250 บาทนั่นเองส่วนรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจตอนนี้ก็จะมีเจ้าตัว Red Magic 10 Air นะครับที่สามารถซื้อได้เลยตัวนี้ใช้ชิปตัว Snapdragon 8 Gen 3 มาพร้อมกับตัวชิป Red Core 3 นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ
ขนาดที่บางและเบามากๆบางที่สุดเบาที่สุดของ Red Magic เลยอยู่ที่ 7.85 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ ICE Cooling แต่จะไม่มีพัดลมนะแล้วก็หน้าจอ AMOLED 6.8 นิ้ว 120 Hz แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 80 วัตต์มี Shoulder Trigger Button ครบครันครับผมตอนนี้เขาก็ปรับราคาลงมาแล้วครับผมรุ่นตัวแรม12พื้นที่256นะครับอยู่ที่ประมาณ 19,990 บาทเท่านั้นเองยังไม่รวมโค้ดส่วนลดต่างๆนะครับผมถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้ทุกรุ่นเลยนะครับผมไปที่คำที่บายคลิปแล้วก็ใส่ไว้ใน YouTube Shopping ด้วยนะครับไปกดกันได้เลยนะครับผมส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ